เอาสวยงามปลากระมงปลากระมงปลากระมงแหมปลากระมงนี่แหละมาปลาขึ้นมาแหมกูตีปลายเดียวเลยนะเดี๋ยวจะทุกคนโอเคอะไรอย่างนี้เดียวนะเอ้ยเดียวกันมาไปเลยเดียวนี่แหละก็พอเอาปลดเลยปลากระมงครับเบี้ยงปลาทีเดียวไปแล้วนะยิงมันไม่ดูนะโอ้ยเย่เดี๋ยวนี้จะได้ต้องมาดูกันเลยนี่ฝ่ามือเลยเดี๋ยววินาทีนั้นโตเดี๋ยวดึงแข้งเกือได้ปลาคาด